มาทุกคนรีวิวคอนเสิร์ต The Dream Show 3 รอบฮ่องกงก็ดู The Dream Show 3 เนี่ยมาทั้งหมด6 รอบแล้วตอนนี้แต่ว่าฮ่องกงเป็นรอบแรกที่เป็นสเกลอารีนาและเวทีไม่มีทางเชื่อมก็คือเวทีหลักเดินตรงมาแล้วก็เป็นเวทีรองแค่นี้ไม่มีทางเชื่อมซ้ายขวาเหมือนเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นโชว์ที่ประทับใจที่สุดทั้งหมดใน6 รอบที่ดูมาชอบมากกว่าประเทศอื่นๆตรงที่โพสิชันที่เราได้บัตรยืนด้วยเนาะก็เริ่มแรกเลยอย่างแรกเลยฮ่องกงเนี่ยเป็นประเทศที่คนพนักงานและแฟนคลับไนซ์มากแล้วก็รู้สึกประทับใจมากที่สุดอย่างแรกเลยคือเป็นวันที่ไปใช่ไหมไปถึงเนี่ยมันก็กลูมี่มากอากาศคือแบบฝนมันตกแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ตกคือมันเป็นแบบเนี้ยทั้งวันแล้วมันทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยมันจะไม่โอเคไหมอะไรเงี้ยแต่สถานที่จัดคือเอเชียเวิลด์อารีนาเป็นสถานที่จัดที่ดีมากเพราะว่าคือมันเป็นแบบมันค่อนข้างที่จะสะดวกสบายมากคือมันเป็น Airport Express ใช่ไหมไปจอดแล้วเดินนิดนึงก็ถึงประตูฮอลล์เลยอะแล้วมันแบบมันไม่ร้อนคือพอมันเป็นฮอลล์เป็นอารีนาแล้วมันไม่ร้อนมันอากาศมันดีแต่อากาศมันถ่ายเทตลอดเวลาแล้วคนเขามีการจัดคิวจัดคนได้แบบไม่เบียดไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ยทำให้ไม่ว่าข้างนอกจะแดดออกฝนตกฟ้าร้องหรืออะไรก็ตามข้างในไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะว่าทุกอย่างแบบจัดการได้ดีมากอย่างที่สองคือคนไม่ว่าจะเป็นสตาฟอาเชอร์หรือแฟนคลับแกทุกคนไนซ์มากแบบดีแบบฉันไม่ได้ expect ว่าจะเจอสิ่งเนี้ยอะพูดถึงเรื่องสตาฟก่อนสตาฟคือฉันได้บัตรยืนจริงๆแล้วอะคอนมัน2 ทุ่มใช่ไหมมันประตูเปิด2 ทุ่มมันเล่น2 ทุ่มแต่ฉันอะไปรันคิวบัตรยืนฉันได้บัตรคิวประมาณ52ฉันก็ไปรันบัตรคิวตั้งแต่5 โมงครึ่ง6 โมงอะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้มีประกาศไม่ว่ามันอยู่ตรงไหนหรือว่าอะไรยังไงหรืออาจจะมีแต่ฉันไม่เห็นอะไรเงี้ยฉันเดินไปถามสตาฟทุกคนแบบแทบจะพาฉันไปส่งอะคือทุกคนแบบตั้งใจที่จะช่วยเหลือเรามากแล้วก็แบบพูดดีกับเรามากแบบถึงแม้ว่าเราจะแบบถามหลายรอบไม่รู้เรื่องรู้ราวแต่ว่าเขาตั้งใจที่จะตอบเรามากๆเลยอะไรเงี้ยรวมถึงพอฉันไปเข้าแถวต่อรันคิวบัตรยืนใช่ปะแฟนคลับอะคือมันจะมีแถว1 ถึง 50 51 ถึง 100แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆใช่ปะทีเนี้ยพอฉันเดินเข้าไปอะคือทุกคนเขาเริ่มมารันคิวกันก่อนหน้านี้แล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบฉันแค่เดินเข้าไปอะทุกคนถามว่าเลขอะไรแบบช่วยกันดูว่าฉันต้องอยู่ตรงไหนอะคือแบบมันประทับใจมากๆเลยอะแล้วพอเข้าไปข้างในใช่ไหมก็จะมีพี่อาเชอร์คือฉันอะได้อยู่ตรงกลางข้างหน้าเลยโพสิชั่นดีมากไม่ได้คิดว่าจะดีขนาดนี้แกคือแบบพอพูดถึงอาเชอร์ใช่ไหมพี่อาเชอร์คือแบบน่ารักมากๆคือฉันรู้สึกขอบคุณมากๆคือแบบช่วยเหลือเราทุกอย่างไม่ว่าคือคอนที่ฮ่องกงเขาเอาน้ำเข้าไม่ได้เหมือนทุกคอนนะเนาะก็คือเขาไม่สามารถเอาเครื่องดื่มเข้าไปได้แต่เราสามารถขอน้ำดื่มได้ตลอดหรือเขาก็จะมีแก้วกระดาษแบบคอยส่งให้แบบยืนถือให้ตลอดเวลาใครอยากได้น้ำไหมใครแบบคือพี่ชาเชอร์ทุกคนดูแลดีมากๆแล้วก็โอเคเขาไม่ให้เอากล้องเข้าถูกป่ะแต่ว่าข้างหลังฉันน่าจะมีคนที่แบบเอากล้องมาอะไรเงี้ยแล้วแบบพี่อาเชอร์เห็นคือแกเขาไม่ดุเลยนะเว้ยแต่ว่าเขาแบบพูดดีๆว่าเขาไม่ให้เอากล้องขึ้นนะหรือว่าเวลาเขาเชิญออกด้วยความสุภาพมากๆอะไรเงี้ยมันแบบโหประทับใจมากๆแล้วก็แบบมันจะมีคอนเฟนติใช่ปะยิงออกมาใช่ปะเขาช่วยแบบหยิบและยื่นส่งอันเนี้ยแต่ว่าอันนี้ฉันเจอที่ญี่ปุ่นก็เหมือนกันก็คือแบบพี่สตาฟคอยหยิบคอนเฟนติแล้วก็แบบแจกทุกคนเผื่อใครอยากเอากลับบ้านอะไรเงี้ยซึ่งแบบประทับใจมากอย่างที่2มาพูดถึงโพสิชันที่ฉันได้ยืนคือมันจะเป็นแถวคือฉันอยู่หลัง VIP แล้วติดรั้วเลยแกฉันไม่ได้คิดว่าฉันจะได้ติดรั้วแกเข้าใจไหมว่าฉันคิวแบบ50อะไรเงี้ยฉันคิดว่าอย่างมากฉันก็คงอยู่แถว2แต่เขาให้เข้าไปในคอนประมาณ6 โมงครึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วแถวแรก1 ถึง 50ฉันว่าเขาน่าจะมารันคิวกันไม่ครบน่าจะมีแบบอย่างมากสุดน่าจะประมาณ15 คนมันทำให้ฉันน่าแบบจาก50ฉันไปอยู่ประมาณ20-30แล้วฉันได้ติดรั้วข้างหน้าเลยแล้วมันดีมากคือมันเป็นแบบ
คือข้างหน้าฉันมันเป็น VIP ใช่ป่ะ VIP ที่เป็นบัตรยืนซึ่งหลุมคนไม่เต็มเลยแกคนไม่เต็มเลยจริงๆแล้วฉันก็เลยได้แบบอยู่ใกล้อยู่ใกล้เวทีมากคือแบบประทับใจมากๆวิวดีถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอมาก็ดีตาเนื้อเห็นแบบใกล้มากแล้วฉันแบบนั่นแหละใครที่ไปรอบสิงคโปร์บัตรยืนฉันแนะนำตรงกลางแล้วถ้าคุณได้บัตรคิวดีๆนะ perfect นั่นแหละแล้วก็โดยภาพรวมของส่วนของตัวคอนเสิร์ตคือแกฉันรู้สึกว่าน้องดิมสนุกมากอะน้องดิมสนุกแบบคือเอนจอยมากสาดน้ำกันแบบบื้อมากแล้วแบบโดยเฉพาะใครปะมาร์คลีฉันรู้สึกว่ามาร์คลีไฮแบบเอเนอร์จีแรงอะเอเนอร์จีแรงมากเพราะว่าแบบเต้นแบบไม่รู้ดีดมาจากไหนแต่สนุกมากน้องดีมสนุกมากจริงๆแล้วก็น้องแจมินแกเป็นคนที่ฉันรู้สึกว่าฉันอยากส่งน้องแจมินเข้าประกวดว่าหนูน้อยยิ้มสวยอะเพราะว่าน้องยิ้มตั้งแต่ต้นคอนจนจบคอนเลยฉันรู้สึกว่าทำไมมันน่ารักขนาดนี้วะเนี่ยแกเข้าใจปะแล้วขอกลับมาที่มาร์คลีออกมาตอนแรกอะฉันรู้สึกเหมือนจะเสียสติเพราะว่ามาร์คลีผมดำมาแกคือแบบพี่ฝรั่งที่จริงใจ anyway คือแบบสนุกมากดีมากรวมถึงน้องดีมคนอื่นๆด้วยอ่ะมันแบบทุกคนไฮทุกคนสนุกมากแบบแล้วก็เวทีมีการแบบว่าขึ้นลงลิฟต์ขึ้นลงหมายถึงว่าเวทีสเตจกลางมีขึ้นลงเหมือนที่เกาหลีเลยเพราะว่าตอนรอบจาการ์ตาคือมันสเตจกลางมันไม่ได้มีแบบยกขึ้นยกลงได้ใช่ไหมแต่ว่าที่เนี่ยมียกขึ้นยกลงเพราะฉะนั้นเห็นชัดทุกมุมแล้วฮอมันเล็กเว้ยมาทำให้ไม่ว่าอยู่จะอยู่บนดอยแบบซ้ายขวาดอยอะยังไงก็เห็นชัดมากๆสนุกมากเอนจอยมากแต่เป็นประเทศที่แฟนคลับยกกล้องสูงมากคุณนาคือแกเข้าใจว่าทุกคนเขาอยู่ข้างหน้าแล้วอะแต่เขายกกล้องสุดมือสุดแขนสุดใจคือต่อไม่คือตาเนื้อฉันอะมองน้องดีมเห็นแต่ถ้าจะถ่ายคือต้องแบบหามุมอะคือทุกคนชูป้ายชูกล้องชูทุกอย่างสูงหมดแต่ทุกคนนี้คุณทุกคนมารยาทดีถ้ายกเว้นเรื่องนี้ทุกคนมารยาทดีมากอะไรเงี้ยนั่นแหละเป็นภาพรวมของฮ่องกงแล้วฉันรู้สึกว่าแฮปปี้มากถึงแม้ว่าจะเป็นประเทศที่กดบัตรยากมากฉันกดบัตรไม่ได้เลยต้องซื้อรีเซลมาแล้วเป็นการซื้อรีเซลที่แพงมากตอนนี้ฉันเห็นราคาแล้วฉันรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่เคยซื้อบัตรแพงขนาดนี้แต่ทุกอย่างเป็นศูนย์เพราะว่าโพสิชันการยืนดีมากและน้องดีมสนุกมากฉันก็สนุกมากฉันเอนจอยมากแล้วเจอบรรยากาศที่ดีมากทุกอย่าง0 บาทค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็นั่นแหละเจอกันอีกรอบเสาร์นี้ที่กรุงเทพแล้วก็สิงคโปร์สิ้นเดือนแล้วก็อีกทีนู้นเลยมะนิลาออกัสเจอกันนะคะบ๊ายบาย